ถ้ามันนั่นมันปลาหรอวะเนี่ยขาว โอ้ยบ่ปลาดิหวานตัวบ่ใหญ่มันหลุดเขาก็ได้เงินตัวนั่นแหละว่าดินกุลาจุดโอ้แสดงว่าเอาบ่ทันได้ยามตัวหวานตัวนี้ปืดปลากาก็มีโอ้โอ้